เกมนี้ชื่อเรียกว่าเกมไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนไหนใครเชื่อว่าไก่เกิดก่อนใครเชื่อว่าไข่เกิดก่อนแต่ที่ไม่ยกมือกำลังเขียน1-10อยู่แต่ยังเขียนไม่จบเราจะพูดเรื่องอื่นแล้วนะก็คือบางคนก็คิดว่าไก่เกิดก่อนบางทีก็คิดว่าไข่เกิดก่อนแล้วก็จะมีคำถามเพื่อให้อาจารย์ตอบ2อย่างนั่นเองว่าไก่หรือไข่เพราะฉะนั้น1-10อาจารย์เขียนกขอกขอกข1ก็กข2ก็กข3ก็กขเอาข้อแรกก่อนละกันข้อแรกนี้ทดลองนะยกตัวอย่างระหว่างอาจารย์แอนอาจารย์กวิศรากับอาจารย์เต้ยใครเกิดก่อนกถ้าคิดว่าไก่เกิดก่อนอาจารย์แอนถ้าคิดว่าไข่เกิดก่อนอาจารย์เต้ยวงแล้วก็กระบาด5 4 3 2 1คำตอบคือไก่เกิดก่อนคืออาจารย์กวิศราเกิดก่อนมีใครตอบไข่ไหมคะใครตอบไข่อาจารย์เต้ยร้องไห้เลยอาจารย์เต้ยร้องไห้เลยนะคะแก่กว่านะอันนี้ลักษณะแบบเนี้ยนะเมื่อเราก็จะมีคำถามทั้งหมด10ข้อเพราะฉะนั้นต้องเขียนทั้งหมด11ข้อนะเมื่อกี้นี้เราทดลองไม่นับคะแนนได้ปุ๊บเนี่ยใครได้คะแนนสูงสุดเนี่ยเราก็จะให้มาเลือกนะข้อที่2นะเมื่อกี้นี้เราก็บอกพยัญชนะไทยมีกี่รูปนะ44รูปใช้มีรูป21เสียงตัวรูปของมันก็ไก่ฮอนุคู่ตัวทอมันโทหรือทอนางมันโทกับตัวนอนเนนตัวใดเกิดก่อนถ้าคิดว่าไก่ก็คือทอนางมันโทถ้าคิดว่าไข่ก็คือนอนเนนตัวไหนเกิดก่อนทอนางมันโทไก่หรือไข่นอนเนนวง5 4ใช่ไม่รู้ถ้าคิดว่าทอนางมันโทก็เขียนวงกอไก่ถ้าคิดว่านอนเนนก็วงขอไข่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนและคำตอบระหว่างทอนางมันโทกับนอนเนนคำตอบคือนอนเนนเกิดก่อนค่ะไข่เกิดก่อนรอบนี้ไข่เกิดก่อนข้อ3แล้วถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนไงก็ไก่ก็เป็นทอนางมุโทไข่ก็เป็นนอนเนนคำตอบคืออะไรไข่เกิดก่อนไงข้อนี้ไข่เกิดก่อนก็คืออะไรเกิดก่อนฮะนอนเนนเกิดก่อนทอนางมุโทข้อ3มีเหมือนกันพยัญชนะไทย4รูปเหยียดเสียงระหว่างตอประตักกับตัวชอเชอตัวไหนเกิดก่อนตอประตักกับชอเชอถ้าไก่คือชอเชอถ้าไข่คือตอประตักวงไก่คือชอเชอไข่คือตอประตักอะไรเกิดก่อนวงยัง5 4ไม่ใช่แบบล่อๆไว้นะพอแบบเฉลยปุ๊บวงเลยไม่ได้นะ5 4 3 2และคำตอบคือไก่เกิดก่อนค่ะชอเชอเกิดก่อนตอประตักนะคะข้อ4ระหว่างคอระฆังกับลอจุฬาคอระฆังกับลอจุฬาตัวไหนเกิดก่อนไก่คือคอระฆังไข่คือลอจุฬาไก่หรือไข่ไก่คือคอระฆังไข่คือลอจุฬาและคำตอบคือไก่ค่ะคอระฆังเกิดก่อนลอจุฬาข้อ5ระหว่างยอหญิงกับฮอนกฮูกยอหญิงคือไก่ฮอนกฮูกคือไข่ไม่รู้ก็วงถ้าคิดว่าฮอนกฮูกก็วงไข่ถ้าคิดว่ายอหญิงก็วงไก่เอายังคิด5 4 3 2
2และคำตอบคือไก่ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในศิลาจารึกเนี่ยนะคะไม่มีตัวฮอนกฮูกแต่เขาเชื่อว่าฮอนกฮูกมันน่าจะมีแต่เพียงแต่ว่าคำที่เขียนอะอยู่ในศิลาจารึกอะมันมีฮอนกฮูกถูกไหมมันก็เลยไม่มีจะใช้คำฮอนกฮูกก็เลยไม่มีแต่ไม่มีใครรู้ไงมันก็ต้องรู้จากอะไรคะจากลายสื่อไทยที่พ่อขุนรามคำแหงเขียนถูกไหมคราวนี้มาดูวรรณยุกต์บ้างข้อ 6คราวนี้มาดูวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์โทเดี๋ยวโทนะกับรูปวรรณยุกต์จัตวารูปไหนเกิดก่อนถ้าไก่เป็นวรรณยุกต์โทถ้าไข่เป็นวรรณยุกต์จัตวาไก่เป็นโทไข่เป็นจัตวารูปนะคะรูป5 4 3 2และคำตอบคือไข่ค่ะทำไมลูกจัตวาทำไมมันมาก่อนได้ไงมันเริ่มต้องกลายเป็นอยู่4เขียนง่ายมันเจอในอะไรในศิลาจารึกตอนนั้นเริ่มมีแค่2รูปก็คือรูปเอกกับรูปจัตวานั้นเป็นเสียงโทนะคะแต่เป็นรูปจัตวาเห็นไหมคะรูปกับเสียงไม่ตรงกันตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะสมัยใดเกิดเลขไทยเลขไทยข้อใดเกิดก่อนไก่คือพ่อขุนรามคำแหงเกิดเลยมีเลขไทยแล้วไข่คือพญาลิไทยไก่หรือไข่ที่เกิดเลขไทยก่อนไก่คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี่แหละไข่คือพญาลิไทยไก่หรือไข่ไหนใครว่าไข่และใครว่าไก่และคำตอบก็คือไข่ค่ะโอ๊ยขอโทษผิดพ่อขุนรามไก่ค่ะทีนี้เราก็รู้แล้วแต่พ่อขุนรามเนี่ยมีเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ครบ10ไม่ครบไม่ลบ0 8 0 1 2 3 4 5 6 7 9ไม่ครบจึงถามว่าระหว่างเลข4กับเลข8เลขใดเกิดก่อนไก่คือเลข4ไข่คือเลข8ไก่คือเลข4ไข่คือเลข8เลขใดเกิดก่อนเขียนไม่ต้องบอกคนอื่นเขาและคำตอบใครตอบไก่ใครตอบไข่อุ้ยจริงคำตอบคือไก่ค่ะพ่อขุนรามเนี่ยเลข4มาก่อนเลยค่ะแล้วค่อยมาตอนนี้เป็นสมัยนี้ไม่มีเลข8นะคะให้แก้ตัวระหว่างเลข3กับเลข6 3กับ6ไก่คือ3ไข่คือ6เล่าให้ฟังก่อนเลข4เกิดสมัยพ่อขุนรามเลข8สมัยพญาลือไทยคราวนี้เลข3กับเลข6เลข3กับเลข6ไก่คือ3ไข่คือ6และคำตอบคือเลข3เกิดก่อนค่ะไก่ค่ะไก่เลข3นี่เกิดสมัยพญาลือไทยนะคะส่วนเลข6เนี่ยเกิดสมัยสมเด็จพระนารายณ์ข้อ10เลข5กับเลข9แล้วกันเลข5แล้วกันเลข5กับเลข9ไก่คือเลข5ไข่คือเลข9และคำตอบคือไก่อีกแล้วค่ะเลข5ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามเลข9สมัยพญาลือไทยถามว่ามีเลขครบในรับรางวัลเลยใครรู้ไหมว่าเลขมีครบ0 ถึง 9ในสมัยใครไม่รู้ว่าบอกมา
ยกมือ ยกมือ ยกมือตอบพยาหรือไทยผิดพ่อขุนรามแหมก็บอกเลข9เลขยังมีอยู่เลยพ่อขุนรามผิดพระนารายณ์ค่ะมารับเลยเลือกสมเด็จพระนารายณ์ค่ะจึงมีครบที่เราเห็นนะ0 ถึง 9ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เลือกไปอย่างใดอย่างหนึ่งเลยและข้อสุดท้ายเตรียมตัวรวมคะแนนก็ก่อนนะตอนนี้ใครตอนนี้มัน9คะแนนแล้วใช่ไหมคะ9เอาท่านกอง9แล้วใช่ไหมคะใครได้9แล้วค่ะใครไม่ผิดเลยรวมคะแนนแล้วนะตอนนี้เป็นข้อที่11ถูกไหมข้อ11เพราะฉะนั้นมันมีทั้งหมดข้อแรกเนี่ยไม่เอาคะแนนข้อ11รู้จักคำว่าหัวป่าไหมคะหัวป่าแปลว่าครอบครัวคำว่าหัวป่าหอสระอัวหัวปออาปาไม่เอกป่ากับหอสระอัวหัวปออาปาไม่เอกกอไก่กรันคำใดเกิดก่อนคำใดไก่คือหัวป่าไม่มีกอไก่กรันไข่คือหัวป่ากอมีกอไก่กรันคำใดเกิดก่อนไก่หรือไข่หัวป่าคืออันแรกคือไก่คือไม่มีตัวกรันแล้วก็ไข่บอกใบ้ให้ว่าปัจจุบันนี้มีท้อง2คำเนี่ยมีใช้เพียงคำเดียวอีกคำไม่มีใช้แล้วหัวป่าคำแรกไม่มีกอไก่กรันหัวป่าคำที่2มีกอไก่กรันไก่กับไข่คำตอบคือไข่ค่ะปัจจุบันนี้หัวป่าสะกดมีกอไก่กรันไหมคะไม่มีนะคะรวมคะแนนเต็ม10ใครได้10เต็มฮะ10เต็มไม่มี9เอา9คือยังไม่มีเหรอ8คนที่8ยืนค่ะ8คนยืนนับสิคะว่าถึงกี่คน1 2 3 4 5เอาตอนแรกพอยังไม่นับนะเอาใหม่ยืนเที่ยวเดียวนะให้เพื่อนดูนะว่า8จริงนะ1 2 3 4 5 6 7 8เอ้าหนูนับใหม่เอาดีๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ่ะพอ14คนเชิญมาเลือกเลยกองคนละกองเลือกเลยมีเท่าที่มีเท่าที่เห็นมีเท่าที่ได้ทั้งกองเลยเลือกไปทั้งกองไม่มีสลับกองเลือกกองใดกองหนึ่งไม่หยิบเลยมองอย่างเดียวจับปุ๊บเอาเลยจับปุ๊บเสียม้าเลยหยิบเลยห้ามจับจับแล้วจับเลยเล่มเดียวเอาไป2เล่มจับมา2เล่มกองนั้นหยิบเลยทั้งกองให้ทั้งกองของเยอะได้รับความอุปถัมภ์จากใครนะจากอันนี้หนูไปเอาเองนะคะเรายังมีอีกนะคะระหว่างนี้นะคะท่านี้เราจะพูดถึงเรื่องสิ่งที่จะพูดนี่คืออะไรคะเสียงและอักษรไทยคำว่าเสียงและอักษรไทยมันก็แสดงว่าอักษรเป็นรูปถูกไหมและเป็นเสียงใช่ไหมคะเตรียมตัวเปิดหนังสือไว้กันเลยนะเพราะว่ามันจะมีเกมจากหนังสือมันจะมีคำถามจากหนังสือตั้งแต่หน้า2เป็นต้นไปเรื่องของสระใช้ดินสอขีดก็ได้ใช้ปากกาขีดเนี่ยมันทำมาตั้งใจกันหน่อยมันดูแบบมือขีดมันดูมันไม่สวยถ้าดินสอขีดมันดูดีมีสกุลนิดนึงอ่ะคือใช้ปากกาขีดมันทำลายน้ำใจหัวใจจะวายเห็นใครมาขีดในหนังสืออะไรเงี้ยดูเรื่องของสระ
เขาบอกว่าสระเนี่ยมี37รูปบวกตัวเป็น38แล้วเล่นไปแล้วถูกไหมคะตัววอเป็นตัวที่38ทำไมถึงมีตัววอเป็นตัวที่38เพราะว่าเหมือนกับรอหันไงคะมันออกเสียงอะเหมือนกันตัววอก็ตัวออกเสียงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เลยนับตัววอเนี่ยให้เป็นตัวที่38โดย21เสียงสระเดี่ยว18หน่วยสระผสม3หน่วยสระผสม3หน่วยหมายความว่าอาจารย์เปิดดูสระผสมสระเดี่ยวต่างกันยังไงสระเดี่ยวคือออกเสียงทำไมคะลมมันออกเสียงโดนปุ่มเดียวในนี้มีตั้งแต่ปุ่มคอปุ่มเหงือกปุ่มฐานคอปุ่มจมูกถ้าเสียงเดียวมันออกอันเดียวถ้าเป็นสระผสมมันออกทำไมคะ2เสียงสระเกิน6รูปไม่ใช่รูปที่แทนเสียงสระแท้ๆเห็นไหมคะมันไม่ใช่เสียงสระแต่แทนไม่ใช่แต่เป็นตัวพิเศษเป็นรูปสระที่มีเสียงพยัญชนะรวมอยู่ด้วยเขาบอกว่าสระของเราเนี่ยพิเศษนะคะมันเป็นสระจมหมายความว่าถ้าไม่มีตัวเกาะเป็นไงคะมันตกน้ำตายมันจมน้ำตายดังนั้นมันต้องมีตัวเกาะถ้าเห็นอย่างเงี้ยเห็นตัวเนี้ยออกเสียงไม่ได้ออกได้แค่นี้ถ้าเห็นตัวนี้ออกเสียงได้ออกไม่ได้ออกได้ไม่รู้ออกไม่ได้เห็นตัวนี้ออกเสียงมันออกไม่ได้มันต้องประกอบเราจึงต้องเอาอมาประกอบเป็นพออย่างนี้ปุ๊บเราออกเสียงว่าอุใช้ตัวอเป็นตัวประกอบมีตัวเกาะให้มันทำไมคะให้มันออกเสียงได้สระเราทุกตัวออกเสียงไม่ได้เพราะมันทำไมคะเพราะว่ามันเป็นสระจมมันตายเราต้องออกเสียงให้มันออกเสียงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคะตัวรึลือไอเนี่ยมันทำไมคะมันออกเสียงได้มันจึงทำไมคะเป็นรูปสระที่มีเสียงพยัญชนะรวมอยู่ด้วยมันไม่ใช่แบบนั้นมันก็เลยแยกเรียกว่าเป็นสระเกินดูจากตรงไหนดูจากหน้า6หน้าไม่ใช่ดูจากหน้า9เสียงสระเดียวสระผสมเห็นไหมคะเขามีเหตุผลด้วยว่าทำไมจึงเรียกว่า21เสียงทำไมเรียกว่า21เสียงเพราะเขาคำว่าเอียอวเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นรูปเดียวกันกับคำว่าอัวเอียนะมันก็ถือว่าเป็นรูปเดียวกันมีเหตุผลอยู่ในนี้แล้วคุณไปอ่านอาจารย์เอาไปอ่านเอาเองนะแต่ให้รู้ว่ามันเป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้พอถึงนี่คือสระนะคะนี่คือรูปสระถ้าเราดูรูปสระดีๆนะขอย้อนกลับไปนิดนึงรูปสระที่จะเป็น37-38รูปจะดูหน้า6รูปหน้า6 38รูปเราจะพบว่ารูปมันแทนเสียงซึ่งมีทั้งหมดกี่เสียงนะ21เสียงเช่นอะแล้วก็มหันตกาศแล้วก็สระอัมมันคือแทนเสียงสระอะเหมือนกันหรือไอตั้ง4เสียงอะไอ3เสียงไอไม่ว่าอะไรไอไม่ม้วนไอมียอยักษ์เนี่ยแทนเสียงอะไรคะเสียงออะเสียงยอเสียงออะแล้วก็มียอตัวสะกดนะคะไอเอาดูมันรูปไม่มีตัวสะกดแต่เสียงเป็นยังไงคะเสียงมีตัวสะกดมันเสียงอะไรคะเสียงวอเพราะฉะนั้นสระดีรูปกับเสียงมันจะทำไมคะบอกแล้วมันไม่ประสานกันนะฮะรอหันออกเสียงแทนอะไรคะอะเห็นไหมคะแค่คำว่าเสียงอะเสียงเดียวเนี่ยมีตัวแทน1,700,000ตัวแทน1,700,000เลยดูดิอาอีมีตัวแทน1มีตัวแทน1มีตัวแทน2เห็นไหมคะมีตัวอย่างให้ในหน้า7อุตัวแทน1อูตัวแทน1มาดูข้อ9ที่น่าสนใจเอมีตัวแทนถึง3เอมีตัวแทนสระเอตัวเดียวด้วย
ซึ่งเป็นขีดเส้นใต้เลยเพราะมันเป็นนี่อันใหม่ที่มันไม่เหมือนกับของเดิมเราเข้าเป็นสระเอเข็นตัวเป็นสระเอตัวเดียวปุ๊บเราจะบอกว่าเป็นสระเสียงอะไรคะเสียงเอแต่อันนี้เสียงเอแต่ใช้รูปสระเพียงตัวเดียวคือสระเอได้ด้วยเช่นคำว่าอะไรเพ่งเด้งเห็นไหมซึ่งแต่ก่อนเราไม่ใช่นะคะเราเป็นสระเอหมดนะคะพอมาดูสระแอดูข้อ11ถ้าสระแอดูเราเคยว่าสระแอพอมีตัวสะกดปุ๊บสระแอตีลังกาเป็นไม้ไต่คูแต่ดูสระแอหน้า11มีสระแอเฉยๆก็เช่นเดียวกันคำว่าอะไรแบ่งแกร่งเห็นไหมคะแต่ก่อนเรานึกว่าแบ่งกับแกร่งเป็นอะไรคะสระแอมันไม่ใช่แล้วต่อไปที่สำคัญอีกอันหนึ่งดูนะข้อ16ข้อ16เทียบกับข้อ13มันขาดอะไรเป็นรางวัล16กับ13ขาดอะไร16เทียบกับ13ตาหาเราพูดเลยเร็วๆยังขอเราอยู่16กับ13ต่างกันยังไงเอามาตอบเร็วสระอถ้ามีเราจะสะกดจะลดรูปหายไปมองจะพาสระโอดังนั้นต้องเขียนเติมไปว่าข้อ16ไม่มีรูปหรือลดรูปแทนเสียงอเช่นคำว่าพรและสอนอาจารย์มารับรางวัลเลือกเลย13ยังบอกเลยว่าสระโอไม่มีรูปหรือลดรูปแทนเสียงสระโอเช่นคำว่าตบได้ตมกับลบดังนั้นข้อ16ก็ต้องเขียนลักษณะเดียวกับข้อ13เพราะมีคำว่าพรพรพรสรสอนเป็นต้นเขียนเติมลงไปเขียนแบบในข้อ13นะคะแต่ว่าตัวอย่างเป็นคือคำว่าพอพานรอเรือกับสสลารอเรือเสร็จแล้วดูข้อ17ใครเจอข้อ17มีข้อแตกต่างจากของเดิมอย่างไรข้อ17เป็นสิ่งที่ใหม่เหมือนกันเชิญค่ะเงินทำไมคะงอหนอเงินปัจจุบันนี้งอมารับรางวัลเลยค่ะเลือกเลยอันนี้คือความที่เราแตกต่างไปจากเดิมนะคะก็คือข้อ17คือสระเห็นไหมคะว่าสระนั้นเป็นสระเอกับสระอีกก็สามารถเป็นสระได้ดังนั้นดิฉันตรวจเพลงเอรวมเลขสระอะไรเงี้ยมันผิดหลายอันเพราะว่ามันมีเดี๋ยวนี้สระเงินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะก็ต้องตัดคำว่าเงินออกไปในเพลงนั้นมีคำว่าเงินด้วยก็ต้องตัดคำนี้ออกไปเพราะว่าปัจจุบันนี้เงินเป็นสระแล้วนะคะตอนนี้ต่อไปดูเสียงสระผ่านไปแล้วนะทีนี้ดูข้อสังเกตอันนี้ไม่ต้องเอาอันนี้ผ่านไปแล้วนะคะหน้า13ที่บอกว่า37รูปผ่านไปแล้วนะตรงข้อ13หน้า13รือกันออกเสียงรือข้อ5รือนั้นเนี่ยแปลกมากเลยคนไทยออกเสียงรือ3แบบถูกไหมออกเสียงเป็นริออกเสียงเป็นเด็กงงมากแล้วเราสอนยังไงไม่ให้เด็กจำได้อะแล้วทำไมสงสัยไหมทำไมถึงออกเสียงยากขนาดนั้นทำไม
เขาบอกว่าสิ่งที่ปิด3อย่างเนี่ยก็เพราะว่าแบบหนึ่งออกเสียงเป็นแบบเขมรอีกแบบหนึ่งออกเสียงเป็นแบบบาลีอีกแบบหนึ่งออกเสียงเป็นตามใจคนไทยถามว่าคำไหนที่ออกเสียงแบบตามใจคนไทยคำยกคำเลยคือคนอินเดียออกเสียงรึเป็นรึหรือริหรือรึหรือรุคนเขมรออกเสียงเป็นรึหรือเรอคนไทยออกตามใจเช่นมันควรจะเป็นรึก็ออกเป็นริควรเป็นริก็ออกเป็นรึตามใจได้แค่รึหะรึไทยเป็นความเขมรหะรึหันควรจะเป็นหะริหันหะริโหดเนี่ยเป็นหะรึโหดเห็นไหมคะนี่คือออกเสียงตามใจคนไทยนะออกอยากจะออกเพราะว่ารึนี่ถ้าออกเสียงรึมันจะเป็นเขมรไงถูกไหมคะหารึโหดเป็นคำบาลีแต่ออกเสียงก็ควรจะเป็นหะบาลีมันจะออกเสียงริเสมอริรุนะคะรึเลออะไรเงี้ยแล้วแต่คนไทยนะฮะต่อไปท่านี้มาดูพยัญชนะเปิดมานะคะข้อหน้า14เขาเสนอให้การสอนเรื่องสระด้วยนี่คือการเสนอให้สอนที่มาของสระซึ่งก็มีสับสนระหว่างการทำไมคะการสอนถูกไหมการสอนสะกดคำกับการสอนเขียนตามเรียงคำอาจารย์ดูหน้า15ก่อนหน้า15สระบางรูปเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเขาย้ำว่าควรให้นักเรียนเข้าใจที่มาหมายความว่าเมื่อเห็นรูปเงินสระเองอสระอิต้องรู้ว่ามันมาจากสระเห็นรูปคำว่าลอลิงบอใบไม้ก็ต้องรู้ว่ามันมาจากสระอกนั่นคือให้รู้ที่มาเขาต้องการเขาอยากนะคะต้องการเป็นเช่นนั้นดูหน้า16สระที่เมื่อกี้ข่าวที่แล้วจำได้ไหมคะที่บอกว่ามีตัวเดียวที่มีทั้งอ่างบรรทัดที่2นะสระเห็นไหมคะสระที่มันเปลี่ยนแปลงมีตัวเดียวเท่านั้นที่ทำไมคะมีอ่างด้วยคือคำว่าอะไรคะเทินเท่านั้นกับคำว่าเทอมทอสระเอทออ่างมาเทินกับเทอม2คำที่มีอ่างด้วยนอกนั้นเป็นไงคะมีอ่างไหมคะไม่มีนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องให้รู้ว่าเป็นคำแต่ดังนั้น2คำนี้เอาออกข้อสอบไหมคะไม่ออกแต่เด็กต้องรู้ไหมคะต้องรู้นะคะว่ามันคือสระแต่เป็นข้อยกเว้นคราวนี้มาดูเรื่องพยัญชนะในหน้า44รูปใช้42รูปพยัญชนะกด8แม่เราเรียกมาตราตัวสะกดมีมาตราแม่กงหรือมาตรากงเราจะเรียกไม่มีมาตราแม่กงถามว่าเรียกจริงๆกับผิดไหมโบราณเขาเรียกแบบนี้แต่เราเป็นคนโบราณหรือเปล่าเปล่าเราไม่ได้พูดว่าข้าไม่ใช่เจ้าดอกอย่างนี้ไม่ใช่ดังนั้นเราจึงต้องทำไมคะพึงรู้ว่าเราเรียกว่ามาตรากงมาตรากงแต่เรียกแม่ได้ไหมต้องบอกว่าตัวสะกดแม่กงตัวสะกดแม่กงได้ไม่มีตัวสะกดมาตราแม่กงไม่มีนะคะนั้น2อันนี้เพราะฉะนั้นสะกด8แม่เขาใช้ตัวสะกดใช้คำว่าเสียงพยัญชนะท้ายแต่ใช้ตัวสะกดได้ไหมได้เสียงพยัญชนะท้ายนั้นเนี่ย8เสียงใช้เป็น
มาตราตัวสะกดเช่นพยัญชนะท้ายที่ออกเสียงเป็นเนกก็เป็นอะไรฮะแม่กลมีอะไรบ้างนะลอเรือลอลิงอะไรทำนองเนี้ยนะคราวนี้มาดูสุดท้ายเสียงพยัญชนะท้ายพี่บอกว่า8 บวก 1 บวก 3 หน่วย8 บวก 1 บวก 3 หน่วยหมายความว่าอย่างไรใครเจอว่าเขียนอยู่ตรงไหนออกมาชี้ให้ดูเลยเอารางวัลไปทำไมถึงเขียนเนี่ย8 บวก 1 บวก 3 หน่วยแน่ๆรู้แน่ๆว่า8เนี่ย8แม่แล้วไอ้1กับ3หน่วยมันคืออะไรกันแน่มันอยู่ในหน้ามันอยู่ระหว่างหน้ามาเร็วๆมาให้ดูเร็วๆมาต้องชี้ให้ดูต้องดูก่อนว่าจะใช่เปล่าถูกต้องไปกองไหนก็ได้ถ้าผิดเลยหยิบต้องเอาเลยให้เพื่อนหาเองนะอย่าชี้บอกเพื่อนนะจานคนเอาตามใจอ่ะตามใจชอบของเหลือเยอะอ้าวนี่มันของมาตรา8แน่ๆพอดีเลยไม่ใช่อาจารย์ต้องชี้ตรงที่มันเป็นบวก 1 บวก 3อ่ะชี้1หรือ3ก็ได้1กับ3ที่ก็ให้นะชี้1ก็ให้ชี้3ก็ให้คือ8เรารู้อยู่แล้วถูกไหม8เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่1กับ3มันคืออะไรอ่ะคือ8เนี่ยมันอยู่ในหน้า22เห็นไหมใช้คำว่าหน่วยเสียงด้วยแล้ว1กับ3อยู่ตรงไหนปิ้วหมดเวลาเปิดมาหน้า25เปิดหน้า25เขาเขียนบอกข้อ3เสียงพยัญชนะท้ายเมื่อกี้ย้ำว่าเสียงพยัญชนะท้ายนี่คือเสียงมาตราตัวสะกดถูกไหมคะเขาก็บอกว่ามี9หน่วย8 บวก 1เป็น9แล้วอีก3หน่วยคืออะไรยังไม่บอกนะ9 หน่วยมันเพิ่มหน่วยอะไรเอาให้รางวัลแล้ว9หน่วยเมื่อกี้มี8แล้ว1หน่วยคือเพิ่มตัวอะไรเพิ่มหน่วยอะไรมอบชี้ตัวที่ออกมาชี้ตัวที่เพิ่มเสียงพยัญชนะท้ายถูกต้องหยิบไป1รางวัล8นี่คือหมดเวลาแล้ว8นี่คืออะไรคะกอไก่บอใบไม้กบกดกบกงกลมเกินเกยแล้วมาเพิ่มอีก1คืออ่างถามว่าอ่างเพิ่มรูปหรือเพิ่มเสียงเพิ่มเสียงไม่ใช่เพิ่มรูปกบแม่กบทั้งมีทั้งเสียงและมีทั้งรูปแต่1อันนี้มีแต่เสียงแล้ว3อ่ะ3แล้ว3อยู่ไหน3อยู่หน้า26ยังไม่ได้เลยมาแล้วมาทำทีหลังเมื่อกี้เขาตอบได้แล้วว่า3ยัง3เขาเฉลยแล้วตอนนี้ตอนเฉลยแล้ว3คือข้อไหนหน้า26ดูเลยค่ะซอฟอลอต่อไปจะมีสอด้วยสออยู่เสียงเดียวกันนะคะต้องขอโทษสออยู่เสียงเดียวกันเห็นไหมคะเห็นไหมอย่างที่เขาพูดเลยครั้งแรกใช่ไหมเมลบิวแต่ก่อนเจลพูดไม่ได้อ่ะใช่ไหมเจลเราพูดไม่ได้สมัยก่อนนะฮะลิฟต์พูดไม่ได้พูดลิฟต์ได้มาสมัยก่อนพูดลิฟต์เนี่ยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่3หน่วยคือ3หน่วยที่เกินมาเพราะฉะนั้นเวลาสอนให้เด็กเขียนคำเวลาอ่านคำสมมติว่าอ่านเขียนว่าสวัสดีเขียนสะหอวออะดอวัดแล้วก็ดีเราจะให้เด็กเขียนคำว่าอีเมลไหมอีเมลเขียนคำอ่านว่าต้องเขียนไหมไม่ต้อง
เป็นคำที่ไม่ต้องให้เด็กเขียนคำอ่านเลยเพราะเด็กจะเขียนคำอ่านว่าก๊าซอ่านว่าก๊าซมันใช่ไหมล่ะไม่ใช่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคำตรงนี้คำที่เป็นแม่ซอแม่รอแม่ฟอเนี่ยไม่ต้องให้เด็กเขียนคำอ่านจะให้เขียนปริญญาคำว่าปริญญาอ่านว่าไงเพราะคนชอบอ่านว่าปริญญาใช่ไหมให้เด็กเขียนอ่านได้ปริญญาแต่คำ3 คำนี้ไม่ต้องให้เขียนคำอ่านที่ไม่ต้องให้เขียนคำอ่านเพราะอะไรคะเขียนมันคืออะไรคะเขียนคือผิดเขียนแล้วผิดคำต่อไปเรื่องต่อไปเดี๋ยวไม่จบมาดูไตรยาอักษรสูงกลางต่ำอักษรคู่อักษรเดียวไม่ยากอักษรมันมี3 หมู่อยู่แล้วถูกปะปกติเวลาสอนอักษร3 หมู่สอนให้จำใช่ไหมไก่จิกเด็กใต้บนปากโอ่งใช่ไหมไก่แจ้ตดดังปอดป้าใช่ป่ะผีฝากถุงข้าวสารมาให้ฉันหรืออะไรนะงูใหญ่เนี่ยมันเศษวักแล้วไม่ใช่อะไรนะอักษรสูงก็มีอันนึงใครกลัวจริงทุงฐานพึ่งฟ้าสารและสีเสือหีบปรากฏว่าเราให้ท่องถามว่าท่องเสียงหรือท่องชื่อเราท่องชื่อเราไม่ได้ท่องเสียงแล้วเด็กจะรู้ไหมว่าเสียงนี่มันเป็นอักษรสูงซึ่งจริงๆมันเป็นอักษรสูงจริงๆขอฉอหอสอสอฝอมันเป็นสูงจริงๆเราไม่ให้เด็กเสียงออกเสียงเลยแต่เราให้ท่องทันทีใครกลัวจริงทุงทานเพื่อนฟ้าสารและสีเสือหีบท่องชื่อมันไม่ได้เสียงจริงๆแล้วเราควรจะให้เด็กได้แยกเสียงเพราะพยัญชนะมีทั้งรูปและมีทั้งเสียงเมื่อแยกเสียงได้อักษรสูงมันจะไปได้เสียงอักษรคู่ด้วยคอขอข้อคอขอกับคอชอฉอช่อช้อฉอฉอกับชอซอสอซ้อซ้อสอสอกับซอทอถอท่อท้อถอถอกับทอถ้าเราให้เด็กได้ฝึกออกเสียงฟังเสียงเด็กจะจำแนกจากเสียงและรูปและเขาก็จะไม่งงว่าตกลงมันผันเสียงอะไรเนี่ยเสียงนี้พอมันไปสัมพันธ์กับอะไรคะวรรณยุกต์เขาก็จะรู้ว่าอ๋อนี่มันคือเรียกว่าเสียงสูงมันสูงจริงๆนะมันเป็นเสียงสูงมาจากไหนตกลงเสียงสูงนี่อยู่ตรงนี้หรือตรงนี้หอสออยู่ตรงไหนหอสอตกลงคอนี่สูงคือในนี้สูงคือในนะไม่ใช่สูงที่ปากงองูนอหนูคือเสียงอะไรคะเสียงต่ำอยู่ที่จมูกออกเสียงนี่ออกเสียงลมออกจมูกออกเพดานนี่มาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนเมืองนอกออกเสียงงองูได้ไหมโนนูเป็นโนนูเพราะออกเสียงเนี่ยไม่ได้ออกเสียงไม่ได้ดังนั้นเราต้องให้เด็กสอนเรื่องของอะไรคะเสียงออกเสียงเมื่อได้เสียงปุ๊บสูงกลางต่ำปุ๊บก็จะได้อักษรคู่และอักษรเดียวเมื่อฟังเสียงแล้วจึงจะบอกเทคนิคการจำได้ปั๊บจึงบอกเทคนิคการจำเด็กฟังเข้าใจเห็นตัวอักษรมาปุ๊บรู้ว่ามันเป็นอักษรสูงเพราะออกเสียงหอออกเสียงฉอออกเสียงขอออกเสียงฝอออกเสียงสอแบบนี้ค่ะนี่คือไตรยางที่แยกตามเสียงของมันคราวนี้มาดูคำถามคำถามอันนี้มันง่ายไม่มี มาดูวันนี้วันในยุค
วรรณยุกต์มี4 รูป 5 เสียงเห็นไหมคะทุกอย่างเรามีหมดเลยสระก็มีรูปกับเสียงพยัญชนะก็มีรูปกับเสียงวรรณยุกต์ก็ยังมีรูปกับเสียงแล้วแถม4 รูป 5 เสียงไอ้รูปที่เสียงที่5นะมีรูปไหมไม่มีอีกแล้วยังมีคนเขียนผิดอีกว่าเสียงสามัญวรรณยุกต์วรรณยุกต์คือเสียงสามัญรูปวรรณยุกต์คือขีดเพราะว่าตามช่องใช่ไหมเขาบอกเสียงสามัญไม่มีรูปนี้ขีดก็นึกว่าเสียงสามัญคือขีดนะสัญลักษณ์คือเสียงสามัญเป็นขีดไม่ใช่มาตกมาตายตรงผันเสียงวรรณยุกต์เรื่องของเสียงผันเสียงวรรณยุกต์ขอผู้กล้าหาญออกมาตอบคำถามขอ5 คนใครก็ได้5 คนใครก็ได้เอาคนที่ไม่มียังไม่ได้รางวัลอ่ะคนได้รางวัลแล้วอ่ะหยุดก่อนมาเลยเชิญ1ละ5 คนมีคนเดียวเหรอมีของรางวัล5 รางวัลนะ5 คนแล้วที่ไม่ออกมาคืออะไรหนูกลัวผิดหนูกลัวร้องการผันวรรณยุกต์ที่มีปัญหาที่สุดก็คือการผันวรรณยุกต์อะไรคะอักคำตายคำว่าขัดเสียงอะไรคะขัดเสียงอะไรทำไมเป็นเสียงเอกผันคำว่าขัดสิคะขัดมาดูนะดูมือก่อนดูมือก่อนอันนี้แทนให้บอกไปเลย ไม่รู้แหละทำให้เพื่อดูอันนี้เอามือ5 นิ้วนะยางเมื่อกี้ที่คุณผันเมื่อกี้เนี่ยขัดอันนี้สามัญอันนี้เอกโทตรีจัตวาแต่เมื่อกี้ไม่ได้ทำงี้ขัดแล้วงั้นอยู่เสียงเอกค่ะใช่แต่เมื่อกี้นี้ขัดกำลังจะบอกว่าที่ให้โชว์มาเขาอยากจะดูวิธีการผัน5 คนเนี่ยได้เห็นความแตกต่างรางวัลเป็นได้แต่ก็โถงไงแต่กระบวนการก็คือว่าเวลาขอให้ทราบว่าการผันเนี่ยจะต้องให้เด็กใช้เสียงเริ่มต้นด้วยเสียงที่ถูกก่อนอาจารย์อยากให้ผันเริ่มต้นด้วยเสียงเริ่มต้นอักษรต่ำก่อนเลยเนี่ยเด็กจะงงเพราะว่าเขียนว่าขัดปุ๊บเด็กจะเริ่มต้นคำว่าขัดเด็กจะเพี้ยนหมดเลยเพราะเริ่มต้นด้วยคำว่าขัดเมื่อไรเริ่มต้นด้วยคำตายจะเริ่มต้นเด็กเพราะว่าเด็กเรียนมาว่าเสียงสามัญเป็นเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ดังนั้นพอเห็นขัดปั๊บเด็กจะผันว่าขัดเริ่มต้นเลยขัดอะไรขึ้นมาเลยเด็กงงเลยไม่รู้ว่าตกลงว่ามันเป็นเสียงอะไรดังนั้นจะแก้ยังไงดีคะกำหนดเลยนะกำหนดมือเด็กบอกเด็กว่านี่นะสามัญเอกโทตรีจัตวาอันนั้นเรียนนับตามครูคัดครูอย่าเผลอนะปรากฏว่าบอกเด็กปุ๊บครูเองผิดไล่นิ้วผิดนะเพราะเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้เด็กได้ผันวรรณยุกต์ได้อย่าจำให้ใช้เสียงเราจะชอบจำได้ไหมอักษรต่ำนี่อักษรอะไรนอนหนูใช่ไหมนอนหนูอักษรต่ำใส่ไม่เอกใส่เป็นเสียงอะไรเสียงโทใส่ไม่โทเสียงอะไรเสียงตรีโอ้โหเด็กได้เสียงไหมคะเด็กไม่ได้เสียงเลยเริ่มต้นขอให้ใช้เสียงก่อนเด็กหูนะคะใช้เสียงก่อนหน้าหนาไปก่อนผันไล่เหมือนเราแจกลูกสะกดคำสระเอาไล่สระเอาที่บอกว่าเราเตาเมาเยาเขาอะไรเงี้ยไล่ไปก่อนหน้าจ้าปั๊มเริ่มต้นกับอักษรกลางก่อนเพราะไม่ได้ครบ5 เสียงที่จริงทุกเสียงมีครบ5 เสียงแต่เขียนไม่ได้เท่านั้น
ทุกเสียงได้ครบ5เสียงแต่เขียนไม่ได้เท่านั้นดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นจำได้ว่ามีคุณครูบอกว่ามีปัญหาเรื่องการผันวรรณยุกต์คุณครูมีปัญหาเรื่องอะไรคะประเด็นคือสิ่งที่จำได้แถวๆนี้กับแถวๆตรงนี้ปัญหาของการผันวรรณยุกต์ของคุณครูคือจำได้นะว่ามีคนบอกว่ามีปัญหาสรุปว่ามีปัญหาแล้วเนาะตกลงที่สอนวรรณยุกต์ผันวรรณยุกต์นี่มีปัญหาอะไรตอนผันได้ค่ะแต่พอเวลาสอบไม่ได้ผันไม่ออกเขามีสอนมีเทคนิคเริ่มนะคะเขาจะมีวิธีการแบบนี้เขาให้เราทำเขาให้เราลองทำใครเคยทำที่เป็นทำเป็นนั่นนะคะเป็นกราฟแผนภูมิทำเป็นแผนภูมิแบบนี้ค่ะสามัญเอกโทตรีจัตวาตรงนี้ก็เป็นคำเขียนตารางลองดูไหมคะลองใช้บูรณาการระหว่างเลขกับภาษาไทยแม่เสียงอะไรแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงเห็นไหมคะแทนที่จะต้องนั่งให้เด็กเข้าตารางอย่างเดียวเราก็สามารถจะให้ทำเป็นแบบนี้ได้คราวนี้ใครเสร็จเร็วคนนั้นมารับรางวัลนะตีตารางแบบนี้ด่วนเวลาผันวรรณยุกต์ผันพยางค์หรือผันคำผันพยางค์นะคะไม่ผันคำนะคะวรรณยุกต์ผันพยางค์นะคะตรงนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่าวรรณยุกต์นั้นผันตามพยางค์พร้อมนะขัดแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ขัดแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ขัดแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่เสร็จแล้วมาเลยคนได้รางวัลแล้วกลับไปนั่งที่5 คนหยุดคนที่ยืนเมื่อกี้นี้คนที่ได้รางวัลแล้วไม่นับ1 2 3 4 5ครบนี่ยังไม่ลากเส้นเลยเดินมาแล้วรับลำดับใครก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คะแนนใครก่อนเนี่ยใครมาก่อน5 คนครบแล้วหยุดอันนี้มีพี่ทุกคนแย่นะไม่ได้นี่มันนี่มันเป็นรอยอยู่นี่รอยนะคะเมื่อกี้นี่ใคร
ไม่ขัดแค้นแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใยนั่นแหละค่ะรับรางวัลคราวนี้เราก็ไม่พูดถึงคำและการอ่านคำเริ่มตั้งแต่หน้า33พักเมื่อไหร่2 โมงครึ่งค่ะ3 โมง2 โมงครึ่งแล้วก็ข้าวเพิ่งกินข้าวหมาดๆ2 โมงครึ่งเลิกแล้วกินอีกแล้วเริ่มตั้งแต่หน้า33ทีนี้คนที่ยังไม่ได้รางวัลเนี่ยนะถึงจะมีสิทธินะคนได้รางวัลเนี่ยนะให้หลับได้แต่คนที่รับรางวัลเนี่ยนะเราจะมีรางวัลใหญ่สมมุติว่าคุณเก็บคะแนนไปเรื่อยทั้งหมดที่หลอกหมดรางวัลใหญ่อะไรสับสนหมดพร้อมยังคำและการอ่านคำทดสอบสะกดคำเขียน1 ถึง 10 คำ1 ถึง 10พร้อมยัง1 ถึง 10ถ้าสมมติว่ามันเลยไปก็ไม่ต้องเขียนเลข 1ก็ได้ค่ะคำแรกคำว่าทศกัณฐ์คำที่2ทลายมะพร้าวคำที่3ไม่ทันยกมือนะคะคำที่3คำว่ากอบด้วยคือหมายความว่ากอบด้วยบุญบารมีกอบด้วยคำที่6คำที่4มัธยัสถ์คำที่5ไตรยางค์คำที่6เอาช้าๆก่อนคำที่6พยางค์คำว่าพยางค์คำที่7กระยาศาสตร์คำที่8กระเบียดกระเสียนกระเบียดกระเสียนคำที่9ละเอียดละอละเอียดละอดูโพยหน่อยคำสุดท้ายปรัมปราปรัมปราปรัมปราเฉลยค่ะไม่ต้องเปลี่ยนกันตัว ให้ดูซิว่าเพื่อนเขียนครบหรือเปล่า10 คำเดี๋ยวรอไว้รอคำที่ไม่มั่นใจรอเขียนตามคนเฉลยคำแรกทศกัณฐ์สอสลาทศคือสอสลาสะกดกอไก่นอมกาศนอเมอะไรกะลันขอสันฐานกะรันที่นิ่งๆคืออะไรคะผิดคำที่2คำที่2ทลายมะพร้าวใช่ไหมคำที่2ทลายมะพร้าวใช่ไหมทลายมะพร้าวสะกดไงทออาทะหรือทอทหารลอลิงไม่มี
นะคะทะลายทออาทะลออายอลายทะลายทะลายแปลว่าช่อของหมากหรือมะพร้าวเป็นทะลายแต่ว่าพังทลายเป็นไงคะไม่มีสระอะนะคะข้อ3กอบด้วยเด็กจะอ่านว่ากอปอนะกออะกอไก่ออ่างปอปลารอเรือแล้วก็ด้วยดอไม่โทแหวนยอยักษ์ข้อ4มัธยักษ์มอม้าแผนกาศทอทงยอยักษ์แผนกาศสอเสือถอถุงการันนี่คำนี้ขอโทษเถอะใครผิดอ่ะไม่มีนะคำนี้เป็นคำที่ง่ายสุดไกรยางเมื่อกี้ผ่านไปแล้วอะไรการันสอศาลาการันสอศาลาการันขณะเดียวกันกับคำว่าพยางอะไรการันแม่เด็กไม่สับสนได้ยังไงต่อไปกรายาศาสตร์กรากาสอเด็กอ่านกยาสารสนะข้อ8กระเบียดกรออ่านกระแล้วก็เบียดแต่ตรงกระเสียนเนี่ยสิสระเอสอเสือสระอียอยักษ์รอเรือนะคะละเอียดละออล่ะละเอียดมีสาระละออไม่มีสาระปรำปรานะคะปอปลารอเรือน้ำกาดปอปลารอเรือสระอาใครเต็ม10ให้ดาว3 ดวงไม่ได้ให้รางวัล